ผู้สวยผู้มากก็ได้สวัสดีค่ะลูกๆหลานๆค่ะเขาโพดพะนะเขาโพดอุ้ยย่านมันเขาโพด ย่านมันเขาโพดย่าโอ้ยเอามาค่ะผู้ใดมากกุมภาวะจะต้องมาแวะจากทะเลบัวแดงแล้วเราก็จะมาแวะซื้อน้ำตาลนะคะซื้อตาลซื้อน้ำตาลค่ะซื้อน้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลตะโนดนะคะที่เอาลงมาจากต้นตาลแล้วก็มาต้มเป็นน้ำตาลอันนี้คือน้ำอ้อยที่เอามาจากน้ำอ้อยแล้วก็มาต้มนะคะรสชาติอร่อยค่ะอันนี้ก็เอามาจากต้นน้ำตาลมะพร้าวค่ะเอามาจากต้นพร้าวนะคะเพื่อนๆเท่าไรแล้วตาลจะเอาบ่ตาลเดี๋ยวอยากมาค่ะ15เบิงผู้เจาะตาลขายค่ะอันเจาะยางช่ำน่านเลยอันนี้อันปลูกเองหรือรับเพิ่นมาเนาะไอ้จ้ะตาลตีแล้วเฮ้านี่ไปคืนเอาเองบ่คะหรือไงคะไอ้ใส่โอ้เกาะลงมาเลยค่ะจ้ะโอ้เฮ็ดเป็นทะเนาะค่ะพาแล้วจะต้องลงหนีก่อนบ่เป็นยังคือจังลงไอ้เฮ็ดให้มันชื้นบ่คะโอ้โอเคค่ะจ้าผู้ใดมากกุมภาวะปีมาทะเลบัวแดงจะต้องมาแวะที่นี่ก่อนนะคะแวะหนีก่อนค่ะเซียนกับเซียนขอบคุณค่ะมาแวะหนีก่อนมากินหมักตาลสดค่ะจ้าหมักตาลสดจ้าลงจากต้นมาแล้วก็พาขายเลยค่ะจ้าพายาซีมของเพื่อนหลายซื้อเอาแค่น้ำปูนก็ซื้อแล้วโอ้น้ำเปล่าโอ้ค่ะซื้อน้ำปูนละตั้ง200บ่เท่ากับเอาน้ำตาลคือกันเพิ่นเอาให้อีพ่ออันไปขออันน้ำอ้อยให้อีพ่อขับรถซิมนะคะเพิ่นพามาเอาอันนั้นเบิดแล้วบ่อันที่ห่ออันนั้นขายจังไดค่ะนี่ไอ้ถุงละ40 บาท10หัวแม่นบ่คะนาทีผ้าโอ้อันนั้นคือว่าผัวพาเมียขายผัวพาเมียขายนะคะขอฝากลูกๆหลานค่ะผู้ใดมาทะเลบัวแดงออกจากทะเลบัวแดงแล้วติดถนนใหญ่เลยค่ะมาซื้อตาลสดที่นี่นะคะค่ะเอาบัดนี้เอาให้แน่บัดนี้ผู้ลูกหลานบ่ท่านได้น้ำมูเด้เอาให้แน่เอาจักอันเท่าไรขายจังไรก่อน40 บ่เอา100 นึงเด้อได้ถุงเดียวรถนี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดขายอยู่นี่ค่ะขายอ้อยขายตาลอันนี้เป็นของธรรมชาติไฮไลท์ของอำเภอกุมภาวะปีนะคะผู้ใดมาแล้วมาเยี่ยมมาชมมาแวะมาสื่อนะคะเท้าเจ้าขอน้ำอ้อยเพิ่นให้ผู้ขับแน่เดี๋ยวเฮาสิขอเดี๋ยวจะไปนะคะเดี๋ยวจะไปพากลับไปรถอีกอันขอน้ำอ้อยสดให้ผู้ขับรถเนี่ยเป็นยังเพิ่นผ้ามาแหมให้เล่าให้น้ำอ้อยเล่าจะขวดแน่น้ำใจผู้ขับรถเพิ่นพามาค่ะลายค่ะล้านเต็มถนนอยู่ค่ะเต็มถนนอยู่ค่ะสวยค่ะแม่ค้าก็ใจดีจ้ะเอาไปให้อีพ่อโอเคโอ้ยสาธุขอบคุณหลายๆค่ะเย้ยขอบคุณหลายๆค่ะเพิ่นให้น้ำอ้อยสดให้คนขับรถค่ะขอบคุณหลายๆให้เจริญจ้ะเย้ยจ้ะค่ะอีพ่อค่ะพ่อจ๋าเพิ่นให้ของขวัญพ่อขอบคุณครับค่ะเพิ่นให้ฟรีค่ะพ่อม่วนจ๋าค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะมากุมภาวะมาอุดหนุนนะคะแว่ร้านนี่เราเด้อเจ้าของร้านเพิ่นใจดีอันบางไหนก่อร้านห้องไผ่โอ้เอาเว้าเลยค่ะว่าฝากร้านล่มไผ่หน่อยนะคะมาช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะจ้ามาซอยอุดหนุนแน่ค่ะอันผัวปอกเมียขายค่ะพี่น้องเอ้ยผัวปอกเมียขายแต่ว่าใจดีเป็นตาหน้าคันผู้ใดย่างไปหาอ้ายนั่นต้องได้กินนะคะตาลสดได้ซิมค่ะเพิ่นให้ผู้ดังคนเพิ่นบ่ให้เด้อค่ะบ่แม่นนั่นเด้อแต่ละบัวกับแม่นเงินนะคะขอปิดคลิปน้ำตาลสดนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจ้า